ป้อนให้มันทางปากมันกินทั้งต้นเลยพี่กินแค่ลูกอ๋อนึกว่ากินทั้งต้นอย่าแยกกันดิเขาเรียกว่าลูกอะไรมะยมอ่ะที่เราเป็นคนรักสัตว์อร่อยไหมจะมีไหนว่าลองป้อนลูกเดียวลูกเดียวกินต้นน้ำไม่กินหรอกโอเคครับพี่